สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่องวิทย์โฟกะสองนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจับปูนะครับผมว้าวจับปูนะน้ำมันกำลังลงครับผม
นกเรียกว่านกอะไรนี่